เตรียมขึ้นภูลังกาจ้าอยู่ในม่านหมอกอะไรฮะงงเดี๋ยวอ๋อต้องเดินตัดตีวงมาย้อนกลับถึงจุดเดิมของจอดรถเราต้องเดินขึ้นทางนี้เราก็ต้องซัดไปทางไหนสักทางต้องไปฉายสองไฟสิเรื่องมันมีแค่นึงโอ้เนินนั้นโคตรมันเลยพี่ไปเตรียมขึ้นยอดภูลังกานะครับ600 เมตรกับทีมงานมองเห็นเลยแต่มันเริ่มสว่างเนาะต้นสนสวยดีแล้วแบบว่ามีเมฆไหลๆมีเมฆไหลๆมีแต่หมอกฮะอยู่ในสายหมอกแท้ๆอึบใกล้ถึงยอดแล้ววิวสวยแบบถ่ายรูปได้ตลอดทางดีมากแต่ก็ชันมากแล้วก็ลื่นมากหน้าหนาวน่าจะไม่ลื่นเนาะไม่รู้ต้องน้ำค้างแรงหรือเปล่าด้วยขนาดเขารองเท้าใหม่ยังลื่นไปใกล้ถึงยอดแล้วจะเห็นแต่หมอกแน่เลยแท่นหินเทวดาฮะนี่แท่นหินอะไรฝานี่เริ่มสว่างแล้วเป็นช่องลมพัดแรงมากไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแน่นอนไปทางขวาไม่ตรงๆนี่เลยค่ะตรงๆเหรอเมื่อกี้เราเดินอ๋อเนี่ยพระอาทิตย์ตรงๆเลยค่ะถ้าขึ้นหลังจากเดินทางมายาวนานแป๊บหนึ่งไปโอ้ยลื่นมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวผมเอากล้องพี่ถ่ายให้ ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวผัดกันแล้ว ได้ หมอกแรงมากผมเปียกอะไร โอเคนะครับ1 2 3มีรูปนะ1 2 3เห็นไหม อ๋อเป็น35โอเคมันเข้าฟิกระยะ ได้ไหมพอได้ ได้โอเค มาให้ยุให้ถ่ายกับโบ๊ทก่อน ถึงแล้ว1 2 3ลม1 2 3เฮ้นี่ไง1,710 เหรียญครับถ่ายให้หน่อยเทวดาเทวดาไปต่อเป็นอะไรเนาะอันนี้คือจุดสูงสุดแล้วนะครับอ๋อนี่ไงมาเดินดูไหมยูมาเดินดูไหมยูเดินมาดูทางนู้นไหมอ๋อนี่ทางนี้ ตรงนี้ไม่มีลมใช่ยอดแล้ว เอาแมสไหม ก็ดีครับ จะได้อุ่นแน่ จริง เอาอันไหนคะสีแดงหรือเอาอะไร เอาสีแดงอุ่นดี สีแดงอุ่นใช่ไหมสีแดงกระเป๋าอุ่นมากแต่กระเป๋าอ่ะเปียกอุปกรณ์ดีขึ้นไหม ดีขึ้น ว้าว การอุ่นไปห้องไหนดิยังไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์ ไม่เห็นอยู่แล้ว ได้กลับไปดูทะเลหมอกที่ ก็ตรงนี้สวยแล้วเหรอ โอ้โหหมอกเน้นๆ หมอกเน้นๆเอาอันนี้เก็บไปนะเอาอันมาสว่าง ใครอะ ใครอะ อ้าวลมสงบใช่ ตัวใครอะ กระดึบ
กระดึบกระดึบกระดึบ หัวเปียกเลย อึบโอเคอันนี้สุดๆนะโอ้ ระวังตก ใช่อยู่แค่นี้แหละข้างล่างแบบเป็นหินเลยมีแต่หิน ระวังเห็นนะถ่ายได้ไหม ได้ ได้หมอก ได้หมอกถ่ายให้เรื่องเดชหน่อย ดูตรงไหนจ๊ะตรงเนี้ยเหรอ อืม กดอย่างเดียวใช่ไหม กดอย่างเดียว ให้เขาอยู่ตรงกลางนะเหรอ แน่นอนเหรอคะ นั่ง 1 2โอเคกัด1 2ยืนในยืน More moments later. ขาลงก็ทุลักทุเลนิดนึง อ๋อ ลื่นไหมคะรองเท้า ไม่เป็นไรจริงเหร ต้ อ องด้านขวามันมีดินหน่อยด้านซ้าย ใช่เนี่ยด้านซ้ายดูดีขึ้น อ้วนผิวเลยไม่ถ้าเอาไม้ ย่อมาย่อย่อได้ลงมาย่อใช่ถ้าเดินลงมาย่อเขา กลับไปถึงข้างล่างนี้กางตูดขึ้น เอาขายึดไว้ให้ได้แล้วก็ค่อยๆ เซลฟี่ได้โอไม่รู้ ไม่รู้ เช็คสิ ลงแล้ว เช็คลูก ได้ ได้เยอะแต่ไม่ได้เขา เขาเบอร์ เอาใหม่ไหม ไม่เป็นไรเฮ้ go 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 เดี๋ยวต่อไปต่อทะเลหมอกที่พัก 2,000 years later. ทลายนี่เตรียมตักที่พัก